ทราบไหมครับถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร18 7 30จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัมถ้าจะผสมปุ๋ยสูตรนี้จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร4600จำนวน 33.17 กิโลกรัมใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร18 460จำนวน 15.22 กิโลกรัมและใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร0060จำนวน 50 กิโลกรัมผสมกันแล้วไม่ถึง100 กิโลกรัมนอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง